นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction กับผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องพระจันทร์มันไก่นะครับหรือ Moonlight Chicken EP ที่4นะครับผมเรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะครับผมก็คือตอน EP ก่อนนี่จบทิ้งท้ายว่าโจเวิร์นนะครับเขาอยู่ห้องเดียวกับอารันนะครับเนี่ยตัวละครอารันได้เปิดตัวออกมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นความรักของเราจะไม่ซับซ้อนใช่ไหมซับซ้อนแน่นอนนะครับวุ่นวายแน่นอนนะครับขมแน่นอนเดี๋ยวรอดูสิว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับกำลังเข้มข้นเลยแต่ก่อนอื่นนะฮะขอบคุณก่อนนะคะทาง GMTV นะครับผมแล้วก็ทาง Disney Plus Hotstar Thailand นะฮะที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับผมกับ EP ที่4ครับพระจันทร์มันไก่ครับผมไปเลยเป็นบริเวณพื้นที่รอบๆเฟส 3ไงที่เขากำลังเจรจาทุบทิ้งกันอยู่ทุบทิ้งเหรอผมคุยกับเจ๊หงว่าไอโครงการอ่ะมันจะโดนร้านผมด้วยอะเฮียผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าโปรเจกต์ที่ต้องทำอ่ะมันคือมารีนาฟู้ดคอร์ทแล้วมึงอ่ะอยากเข้าคณะอะไรอยากเข้าที่ไหนจะไปอเมริกาสักปี2 ปีอย่างมึงนี่จะไปเรียนอเมริกาจริงผมก็เข้าใจนะว่าลุงเขาเป็นห่วงอะพี่แต่ผมแค่อยากลองใช้ชีวิตดูก่อนอะวันนี้ไปลอยกระทงกันไหมลุงหายโกรธกันแล้วเหรอผมจะไปกดคือเรื่องอะไรจะหลีตาดูเขารู้แล้วว่าแอบมองเฮ้ย
ตาของกูอ่ะหึเหรอแบบนี้อ่ะ เพื่อนเขาไม่ได้อะไรกันแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนไม่เกี่ยวขากันแล้วเอานิวมาเล่นกันนะจ๊ะไม่จ้ะไม่จ้ะอันนี้มันความรู้สึกลึกซึ้งเกินไปแล้วจ้ะเที่ยงคืนของชีวิต The Midnight of Lifetime รันคิดไม่ได้ดีป่ะ ดูสิ รันมึงลืมจ่ายค่าไฟอะไรเนี่ย ได้กูจ่ายเลย เสาร์นี้พี่เจี๊ยบเขาชวนกูไปกินข้าววันเกิดหลานอะมึงไปด้วยนะ เดี๋ยวกูฝากของขวัญมาให้แล้วกันนะ ทำไมมึงถึงไม่ไปวะ ไปแค่แป๊บเดียวเอง กินเสร็จแล้วก็กลับไง ก็กูไม่รู้ว่ากูจะไปเจอเขาในฐานะอะไรไง กูก็ไม่รู้ว่าจะบอกเขายังไงเหมือนกันวะ มึงอยากบอกอะไรมึงก็บอกไปเลยมึงเคลียร์เองได้ไม่ใช่เหรอกูไม่ไปอ่ะ ก็เขาฝากกูมาชวนมึงไง ถ้ามึงไม่อยากไปมึงก็บอกเขาเองแล้วกัน มึงพอได้ป่าวะ มึงเลิกโยนความลำบากใจให้กูได้ไหมอ่ะ ถ้าเกิดไปเนี่ย ก็ต้องแกล้งเป็นแฟนกันอีกอ่ะ ไม่ชอบ กูอึดอัด เอ้าแล้วทุกวันนี้ไม่ได้เป็นแฟนกันหรอ ไปทำงานแล้วนะ แล้วตัวความสัมพันธ์ตอนนี้คืออะไรอ่ะโอ๊ยปวดหัว แฝดมแค่แชร์ห้องกันอยู่เหรอ คู่รักที่มาจากวันไนท์สแตนจะจริงจังได้ไหมไอ้เชี่ยมึงจริงจังวะเนี่ยมึงหมกมุ่นมากเลยนะ พอมาเริ่มที่เซ็กแล้วมันจะเป็นความรักได้เหรอวะ แม่ง เปิดมาก็พีคเลเวล 10 แล้วอะไล่1 ถึง 9กูต้องทำยังไงต่อวะ
มึงก็เริ่มนับหนึ่งไง คือมันไม่ดีกว่า มึงไม่ต้องมานั่งลุ้นว่ามันจะเวิร์กไม่เวิร์กเพราะสุดท้ายมึงแมทกันแล้วอะมันดีกว่า มึงรักกันชอบกันทุกอย่างโอเคหมดเลยนะ แต่เซ็กไม่รอดเนี่ยเสียเวลานะเว้ย กูเข้าใจเว้ย แต่พอเดวันมันเริ่มมาแบบเนี้ยกูไปต่อไม่ถูกเงินวะ มึงก็ทีให้เป็นแอคทิวิตี้อย่างหนึ่งไปดิ เหมือนมึงไปดูหนังไปเดินเล่นเดินห้างฟิตเนสเนี้ย มึงอย่าไปยึดติดกับเซ็กมากเว้ย แค่เซ็กเอง อย่าไปซีเรียส แล้วถ้ามึงจะเริ่มเรื่องใหม่นะครับ เคลียร์เรื่องเก่าด้วยนะ ที่ยังมีลูกเขาอยู่นะ ไม่ได้เลิกกันแบบขาดไม่ได้เอาออกไปจริงจังยังไม่กลับบ้าน นอนอยู่บ้านนู้น ลีมิง ลุง มึงทำอะไรอ่ะ ทำอะไรลุง เปล่า เปล่าอะไรวะลุง ก็เห็นรื้อของอยู่อะนี่มันห้องส่วนตัวผมนะลุง มันรื้อของทำไมวะ สรุปนี่จะไม่เชื่อใจกันเลยใช่ปะความผิดแค่ครั้งเดียวอะให้อภัยไม่ได้เหรอ ลีมิง ไอ้ลีมิง โทรศัพท์เป็นไรทำไมติดต่อไม่ได้ แบตหมด ไปไหนมา ไปบ้านเพื่อนมา แล้วมึงก็ปล่อยให้กูรอทั้งคืนเนี่ยนะ กูเป็นห่วงเนี่ยรู้ไหมฮะ ถ้ามึงเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย กูจะทำยังไง เออผมโตแล้วนะลุง ดูแลตัวเองได้ ถ้าโตแล้วก็รับผิดชอบตัวเองบ้าง จะไปมาไหนก็บอกกูบ้าง กูยังต้องรับผิดชอบชีวิตมึง ค่าเทอมกูต้องจ่ายให้มึง โทรเป็นเรื่องเงินไปอีกฮะ นี่ผมติดหนี้บุญคุณลุงเหรอมึงถามผมสักคำยังอะว่าผมอยากเกิดมาไหมอะมึงคิดว่าผมอยากเกิดมาเหรอ เกิดมาไม่ก็โจรชิบหายเลยอะหนีมานี่แม่งก็ยังทำงานอีกไม่ได้ ไอ้ เรี ลี ยน มิง แล้วมึงคิดว่าชีวิตกูมีความสุขมากหรือไงวะ ที่กูเห็นมึงเป็นแบบเนี้ย กูพยายามนะเว้ย พยายามทำให้ชีวิตมึงเนี่ยมันดีขึ้นอยู่นี่ไง ดีเท่าไหร่กูก็ให้มึงหมด ผมไม่เอาก็ได้ลุง ถ้าลุงจะพูดแบบนี้ใส่ผมอะผมแม่งก็ไม่เอาก็ได้เว้ยลิมิง ผมอยากใช้ชีวิตยังไง แม่งก็เรื่องของผม จะตัดสินใจเฮี้ยๆยังไง แม่งก็เรื่องของผมเว้ย อย่ามาขึ้นเสียงกับกู ลุงอย่าเอาความฝันของลุงมายัดเยียดให้ผมได้ปะ
ผมถามลุงจริงๆอะทุกวันเนี้ยลุงมีความสุขจริงๆเหรอความฝันของลุงคือการขายข้าวมันไก่เนี่ยนะจะแทกใจอยู่เนาะ เหมือนที่เราอธิบายไปเป๊ะคิดว่ามันคือแบบ มันคือปมของตัวละครจิมเองอะที่ไปกระทบต่อคนอื่นเซ็งๆอ่ะขอโทษตั้งใจว่ะขอโทษโอ้ยพอแล้วดูดิ น้ำเต็มหมดแล้วเนี่ย เล่นอะไรฮะ เล่นอะไร เก่งเนาะเล่นเก่งเนาะ
ว่าแบบกระตุกเขินเก่งเลย โห สีอะไรเนี่ย กูไม่ใส่หรอกโคตรแบ๊วเลย เอาไป ใส่แล้วน่ารักไง Touch me if you can เดี๋ยวขอคุยแป๊บนึงนะ มีอะไรให้ผมช่วยครับ เซอร์ไพรส์ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday นะลูก ปวดเขาพูดอะไรมา ขอโทษนะลุง ทำไม มันโตแล้วมันบ่นไม่ได้เลยหรือไง ลุง เอ้ย ฮะ โอ๊ยลุงอย่า โอ้ของกินไม่ใช่ของเล่น เธอไปเอาช้อนมาเลย เดี๋ยวลุงเอาที่ไหน ไอเล้ง นี่ช้อน อันนั้น ไอ้เมื่อกี้กูกินเองเว้ย เดี๋ยวอาจารย์ไม่ให้มา ตลกแดกแล้วมึงเจ้าของวันเกิดเขายังไม่ได้เจ้าของวันเกิดเขายังไม่ได้กินเลย แค่จำมันเกิดได้ก็ดีใจแล้ว คราวหลังก็ไม่ต้องเซอร์ไพรส์นะ ตกใจหมด นี่ให้เลยนู่น ตัวตั้งตัวตีอยู่นู่นอย่างตัวหล่ออยู่คนเดียวเอาช้อนมา โอ้ไร โอ้ย ฮะ ชมก็ไม่ชอบ เกณฑ์เอามีดมาตัดสิแพลวอ่ะให้ลิงตัดอ่ะ ลุงพี่ไก่ป่าฝากมาให้ เป็นของขวัญ เอาเลยปะ เอาดิ อ่ะเป็นเสียงนะ1 2 3เย้ เจ็บมาก ผมนอนนี่ได้จริงเหรอลุง ได้สิ ทำไมอ่ะ ผมตั้งใจตัวเองมากพอ หมายความว่าไงลุงหึ โตๆกันแล้วนะ น
มอะไรอะลุงลุงหลานเนี่ยหล่อเหมือนกันเลยนะ จริงๆมันอาจจะโตแล้วก็ได้นะ ผมอาจจะมองว่ามันเด็กไปจริงๆนั่นแหละ อย่างนี้นะลุง ตอนที่เราจะตัดสินใจอะไรแทนเขาเนี่ย เราก็จะมองว่าเขาเด็กเกินไป แต่ตอนที่เราคาดหวังให้เขาทำอะไรอะเราก็จะมองว่าเขาโตพอแล้วอะธรรมดาลุง generation gap ผมอะจะ30อยู่แล้วนะ ในสายตาแม่ผมอะผมยัง13อยู่เลย ค่อยๆปรับตัวกันไป อย่าคิดมากนะลุง วันเกิดทั้งทีอ่ะ ยิ้มเยอะๆหน่อยดิ ผมมีของขวัญวันเกิดให้ลุงด้วย Limited Edition พูดเลย จริงผมเนี่ยสกรีนเองกับมือเลยนะ ขอบคุณนะลองใส่ดีลุง จะได้รู้ว่ากาดใส่ถูกหรือเปล่า ได้ มั่นใจตัวเองพอจะรอดไหมคืนนี้ฉันดูก่อนนะ โอ้เนี่ยก็หล่อ ผมว่ามันคับไปหน่อยนะ ไม่ได้สนใจ ลุงไม่ เสื้ ชอบผมเหรอ อุ้ยโอ้ยตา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 ยเขาไม่ได้มองเป็นเรื่องเซ็กส์เขาก็มองเป็นความรักแล้วอะแต่การมีความรักพร้อมกับเซ็กส์มันไม่ใช่ตอนนี้ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะ เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อน โอ้ยตาย แม่กระโดดกอดมาก วางไว้หัวเตียงไว้นะ
มันดูไม่ได้แล้วคุณ มันเก่าขนาดนั้นน่ะ ลองดูก่อน อาจจะได้ก็ได้ เสียดายอ่ะ ไหน ลุงลองขายหนังของลุงดิ เป็นไง มันโรแมนติกแบบขมๆดีอะความรักแบบผิดที่ผิดเวลา พระเอกเป็นเจอนางเอก ทั้งสองคนก็ตกหลุมรักกัน แต่พระเอกมีผู้มั่นอยู่แล้ว แค่เนี้ยเหรอ ยัง แล้วพระเอกก็แต่งงานกับผู้มั่น นางเอกยังไปงานแต่งพระเอกอยู่เลย รักกันไม่มากพอหรือเปล่าลุง นี่เรื่องตัวเองปะ ถ้า เนี่ย เกิดรักกันมากพอนะ เขาต้องพยายามเพื่อความรักของตัวเองดิ ไม่ใช่ ผมว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยพยายามมากแล้วนะ วิธีของเขาคืออดทน แล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองต่อไป แล้ว แล้วคุณก็ดูเองสิ จะให้ผมเล่าถึงตอนจบเลยหรือไงฮะ ไม่เอาหรอกลุง ผมไม่ชอบดูหนังเศร้าอ่ะ แค่เนี้ยมันก็ชีวิตดราม่าพออยู่แล้ว นี่แหละ โรแมนติกแบบของผม ผมชอบหนังเรื่องนี้มากเลยคุณคุณรู้ไหมว่าชื่อลิมิงเนี่ยมาจากไหน มาจากไหนอ่ะ มาจากชื่อจริงของพระเอกในหนังเรื่องเนี้ย จริงเหรอ ลี่เสี่ยวจินลี่หมิงจริงด้วย ลุง ถ้าเกิดลุงเป็นพระเอกเนี่ย ลุงจะเลือกใคร ระหว่างคู่มั่นกับนางเอก สำหรับผมอะถ้าเวลาไม่ใช่ คนจะใช่หรือไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่อยู่ดี ที่เหมือนพี่เลย โอ้ยอ้อนจังเลย อ้อนจังเลย อ้อนจังเลยครับ ลุง มันอ้อนขนาดเนี้ย ไม่อยากนั่งกับลุงปะ คุณก็ลองเอาขนมให้มันกินดูดิ เผื่อมันจะได้อารมณ์ดี เหรอ โบถึงเวลากินขนมแล้ว แมวเนี่ย เป็นสัตว์ที่เอาใจยากที่สุดในโลกเลย ลุงว่าปะ โอ้ยเคิร์มไม่ไหวแล้วใช่ไหมจิมโบ้ เฮ้ยหอมมาลุงไม่น่าล่ะจิมโบ้กินแบบอร่อยเชีย คุณรู้ได้ไงว่าแมวอร่อย ลุงเขาทำมาขายเนี่ย เขาก็ต้องลองชิมแล้วป่ะลุง ชิมอาหารแมว ตลกแล้วคุณ มันกินได้ลุง เอางี้ถ้าเกิดผมลองชิมขนมแมวแล้วเนี่ย ลุงกล้ากินปะล่ะ เฮ้ยชวนเล่นเลยเนี่ย ผมไม่เล่น มากินดีๆนะจิมโบ้หึอะไร เฮ้ย ไม่เอา กินดี ให้จิมโบ้กินอะดีแล้ว ลุงก็กินก่อนดิ เฮ้ย คุณผมไม่กิน ลุงกิน ไม่เอา เร็ว ไม่มานี่จิมโบ้ผมจะใช้จิมโบ้กิน คุณเนี่ยไม่เอาให้จิมโบ้กินแล้ว อันนี้เอิร์ธมิก อ่ะ อัน คุ นี้ ณล เอิ อง ร์ธ กิน มิก นะถ้าคุณบอกว่า อัน กิ นี้ น ไม่ ได้ ใช่ลุงจิมระเบิด ลุงลองกินดู ไม่เอา หาลุงกินดิ คุณจะพนันอะไร ลุงกินก่อน เอาคุณชวนผมกินคุณต้องกินก่อน เฮ้ย สิ จิม ความ โบ้ ขมมาแล้วนี่ไง หวานแบบขมเมื่อคืนไปนอนไหนมา จะไม่กลับก็ได้นะเว้ย แต่มึงก็ควรบอกกันหน่อยเปล่าวะ โทษทีกูลืมอ่ะ แล้วเรื่องโทรศัพท์อ่ะ มึงช่วยรับหน่อยได้ปะเผื่อกูมีธุระด่วนขึ้นมามึงจะทำไง แล้วมึงมีเรื่องด่วนมาล่ะ ถ้ามันมีมึงพูดมาเลย ต้องมีใครตายปะ
มึงถึงจะเรียกว่าเรื่องด่วน กูหาคอนโดใหม่ได้แล้วนะเว้ย มึงแพลนไว้ก่อนแล้วกัน ว่าจะเอาไงตอนกูย้ายออก คอนโดใหม่ หรือคอนโดคนใหม่กันแน่วะ มึงไม่ต้องมาถามกูนะเว้ย ว่าทำไมกูถึงไม่อยากกลับห้อง ไอ้ก้อง มีอะไร มึงรู้อะไรเรื่องไอ้เวิร์ดบ้างเปล่าวะ ถ้ามึงอยากรู้อะไรมึงก็ไปถามมันเองดิวะ กูคนนอก คนนอกมึงก็อย่าเลือกข้างแบบนี้ดิวะ กูเพื่อนมึงเปล่า โอ้โหทำไมพูดจาอย่างนี้วะ ฮะ เวลามึงมีเฮียอะไรกันกูก็หมาก่อนตลอดอะ อย่างน้อยมึงบอกเฮียอะไรให้กูรู้บ้างก็ยังดีเปล่าวะ ไม่ใช่ปล่อยให้กูดูเป็นคนโง่แบบเนี้ย มันน่าจะคุยกับใครสักคนน่ะแต่กูรู้แค่นี้นะ แต่ยังไงกูก็อยากให้มึงสองคนหาทางออกดีๆนะเว้ย แบบเคลียร์กันดีๆอ่ะ ทำไมวะไอ้ก้อง กูยังทำดีไม่พอ กูพยายามเพื่อมัน กูหวังดีกับมันทุกอย่าง อย่าหากูใจร้ายนะเว้ย ไอ้หวังดีอะกูเข้าใจ แต่มึงก็ต้องถามมันด้วยอะ ว่ามันแดกได้ไหม ว่ามันต้องการหรือเปล่า อืม กูไม่รู้แล้วว่ะ กูไม่รู้ว่ากูต้องทำอะไรแล้วอะ งั้นมึงลองไม่ต้องทำอะไรแล้วดูไหมอะ ถ้าความสัมพันธ์มันจะไม่ใช่ มันก็คือไม่ใช่อะเนาะ ไอ้ก้องมึงรู้จักคนนี้ปะ ลุง ลุง ลุงจ๋า โอ้ยไก่ปลา มาทำอะไรแต่เช้าเนี่ยฮะ อย่าบอกนะว่าเพิ่งตื่นน่ะ เพิ่งตื่นนะดิ ผมเอารถไปตรวจสภาพต่อพรบให้ไง น่ะ โอ้ ลืมมาดิ ว่ะลืมไปเลยไก่ปลา เดี๋ยวต้องไปทำธุระด้วยดิ มันเลื่อนไปก่อนได้ไหมอะ มึงจะไปไหนอ่ะ ธนาคารน่ะดิ อ่า อืม งั้นเดี๋ยวผมวนไปส่งลุงที่ธนาคารก่อน แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ย ผมวนกลับมารับ โอเคปะ ไม่เอาไม่เป็นไรไก่ปลาลุงเกรงใจเดี๋ยวลุงไปเองก็ได้ แค่เอาเบอร์สูตรรถมาก็พอ ไม่เอา เนี่ยผมแต่งตัวมาขนาดนี้แล้วลุง เดี๋ยวผมไปส่ง อ่ะ เดี๋ยวผมไปส่งนะ ได้ งั้นรอแป๊บนะ ไปอาบน้ำปะลุงรีบไปอาบน้ำเลย อ่ะ อืมไป รอแป๊บนะ โมเมนต์ ถ้า ขอ งั้ ง น คน นะ หวังดีสองคน นี่จะเข้าไปด้วยเหรอ ใช่รีบไปอาบน้ำเลยจะลุงเบี้ยว ไปไป คิวต่อไป A159 ค่ะ
สวัสดีค่ะ สินเชื่อเพื่อธุรกิจนะคะ ใช่ครับ ไม่ได้จดชื่อบริษัท มีหลักทรัพย์อะไรมาค้ำประกันไหมคะ มีรถครับแต่ติดไฟแนนซ์อยู่ ถ้ารถติดไฟแนนซ์ค้ำประกันไม่ได้นะคะ บ้านหรือร้านเป็นชื่อของคุณหรือเปล่าคะ เช่าทั้งคู่เลยครับ นั้นสักครู่นะคะ พี่รันคะเชิญทางนี้หน่อยค่ะ ครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ ลูกค้าไม่มีสเตทเมนต์นะคะ แล้วก็ไม่มีหลักทรัพย์มาค้ำประกัน ขอดูเอกสารได้ไหมครับ นี่คือคุณอลันค่ะ เป็นหัวหน้าแผนกฝ่ายสินเชื่อค่ะ สวัสดีครับ PDPA นะเนี่ยดูเรื่องข้อมูลส่วนบุคคล น่าจะยากพอสมควรนะครับ ผมแนะนำว่าให้หาคนมาค้ำประกันแทน หรือไม่ก็ไปยืมทรัพย์สินคนอื่นมาค้ำประกันครับ แล้วคุณเข้าไปทำสัญญากับเขาอีกทีนึงครับ ตามที่ผมแนะนำเลยครับ ครับ ทำตัวเองจนใส่ตัวแทบ ต้ ขา องขอ ด โทษด้วยนะคะ แต่ก็ต้องกู้เพื่อจะไปให้หลานได้ไปเมืองนอกโอ้ แหมให้มันน้อยๆหน่อยเว้ย เบาได้เบา ยิ้มหน้าบานมาตั้งแต่หน้าประตูเลยนะมึง ปกติวะแม่ อ๋อดูตาดูตาคุณปกติ ทุกวันก็เป็นแบบนี้เหอะ โอ้โหแล้วนี่เขามีท่าทีชอบแกบ้างปะ เออคนแก่แม่มันจีบยากเงี้ย อะไร เขาไม่แสดงอาการอะไรเลยเหรอ เออไม่รู้ว่าขี้อาย ขี้เกรงใจหรู้ว่าไม่ชอบเราก็ไม่รู้ดูไม่ออกอะแม่ ก็คือไม่ชอบ นั่นแหละ ตอนสาวๆที่แม่จีบพ่อแกใหม่ๆ ก็งี้แหละ ค่อยๆตะล่อมไป พวกผู้ชายนะเว้ยเขาไม่ชอบเป็นฝ่ายถูกจีบ เขาจะรู้สึกมันเสียศักดิ์ศรีอะไรบ้าบอกัไม่รู้ แล้วลูกแม่ไม่ใช่ผู้ชายเหรอ ก็รู้ แม่แค่หมายความว่า ลองให้เขาจีบดูบ้างไหม เล่นตัวสักหน่อยนึง เอานะชีวิตมีชีวิตเดียวนะเว้ย อยากทำอะไรทำไปเลยลูก ขออย่างเดียว อย่ามาเสียใจภายหลังก็พอแล้ว นะ ลุย คิดเหมือนฉัน มีอะไรอยากทำลุย ถ้ามันผิดก็ให้มันเป็นการเรียนรู้ แม่เคยรู้สึกเสียดายอะไรบ้างปะ เสียดายก็มีบ้างนะ เสียดายที่มีลูกน้อยไปหน่อย ถ้ามีอีกสักคนหนึ่งแกจะได้มีเพื่อนไง ก็น่าจะดีเหมือนกันเนาะ แล้วแม่เสียใจปะ เรื่อง ที่ไก่ป่าเป็นเกย์อะ ไม่นะ แต่จะเสียใจมากกว่า ถ้าลูกแม่ไม่เคยรู้สึกรักใครเลย มีแฟนให้แม่คนดินะฉันเสียดายความหล่อแกนะเว้ยนะ มันหาง่ายมากมั้งเนี่ย มันก็ไม่เหงาอยู่หรอก แม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ เอาจริงนะ พ่อแม่ทุกคนน่ะรู้หมดแล้วว่าลูกตัวเองเป็นอะไร แต่แม่เจ๋งกว่านั้น อ่านขาดตั้งแต่แกยังเป็นเด็กเว้ย โอ้โห แต่นี่ก็แค่ชอบผู้ชาย ไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรเลย จริงปะ ใช่ไหม แน่ลุย นั่นดิ ลุยเลยลูกเฮ้ย你问我爱你有 ชอบจังเลยนะเราเพลงเนี้ย我爱你有
พ่อแกก็เพลงนี้แหละเว้ย ลุงสวัสดี อ้าวคุณ ไหนบอกว่าวันนี้จะวันคริสต์มาสไงมาไม่ได้ เปลี่ยนใจแล้วอะมาฉลองคริสต์มาสกับลุงดีกว่า ตอนนี้เอาอะไรมาเยอะแยะเนี่ย นี่เหรอ สั่งของมาใช้ที่ห้างแล้วมันเหลือ อย่าให้บอกใครนะ ร้านลุงยังว่างอยู่นี่ จริงปะ ลุงรู้ป่ะว่าตอนเด็กๆอ่ะ ผมเรียนโรงเรียนคริสต์ใช่ป่ะเขาให้ผมแต่งเป็นพระเยซูด้วย ตอนเด็กๆอ่ะ ผมเรียนอยู่โรงเรียนวัด รู้จักตะวันออกพรรษา ลุงรู้จักซานตาคลอสเหรอ แค่ซานตาคลอสอ่ะ ใครๆก็รู้จักไหมคุณ เนาะงั้นวันพรุ่งเนี้ยลุงก็ต้องไปซานตาคลอสสับไก่ขายแล้วป่ะนี่แล้วป่ะ คุณไม่เอา ไม่เอา โอ้โหนะลุง คุณนี่เล่นเป็นเด็กไปได้ โอ้ยลุง นี่ ให้มันแก่แต่อายุก็พอหัดเล่นอะไรสนุกๆกันบ้างได้ป่ะ พรุ่งนี้เช้า แม่ทำข้าวต้มไว้เผื่อนะ ไปเที่ยววันคริสต์มาสเขียวแดงเชียเอาโรตีธรรมดาที่หนึ่งครับ แล้วก็เอากล้วยไข่ครับผสมกัน ครับ วันนี้สนุกไหม กูอยากพามึงไปที่หนึ่งไปไหม เ
นี้น่ารักแย่งซีนมากเลยอะ มันมีร้องเพลงด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะ บอกน้อง เป็นคริสเหรอ จะแปลให้เขาฟังด้วยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีค่ะ งั้นเดี๋ยวเราขอไปข้างในก่อนนะคะ ได้จ้ะฝากด้วย ครับ ผมลีหมิงนะครับ อันนี้ฮาร์ดครับ หลีหมิง นี่ใช่คนที่ทักมาในเพจใช่ไหมว่าจะพาเพื่อนมาหา ใช่ครับ นี่ อยากลองเข้าไปคุยดูไหม ไปเลย ก็จะเป็นแบบเนี้ย ดูเงียบๆแต่จริงๆแล้วคึกคัก ครับ จริงๆ อยากลองเข้าไปดูไหมล่ะ ไปใกล้ๆมาจะเป็นรู2 ไป 3 มือ อืมเพื่อนผมเขาดูแฮปปี้มากเลยครับ นี่ คนหูหนวกอ่ะ คือคนที่เหงาที่สุด เขาเห็นทุกอย่าง แต่ว่าเขาไม่ได้ยินอะไรสักอย่าง แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีใครพูดกับเขา เขาก็จะไม่เข้าใจอะไรเลย คือผมยังปรับตัวไม่ได้เลยครับ บางทีอยู่กับเขาอะครับ ไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะทำยังไงอะครับ เหมือนกังวลไปหมดอะครับ ไม่รู้จะทำตัวยังไง นี่เหมียงก็แค่พูดกับเขา แล้วก็สัมผัสเขา เวลาที่เขาไม่ได้ยินน่ะ การสัมผัส จะทำให้เขารู้สึกว่ายังมีใครอีกคนหนึ่งอยู่ด้วย แล้วส่วนที่เหลือเนี่ย ก็ให้คิดซะว่าเขาเป็นคนหูดีคนหนึ่ง ไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลย คิดว่าเขาเป็นคนหูดีคนหนึ่งอะครับ ใช่ น้องเก่งเนาะในเรื่องของหมายถึงการแสดงนะ เพราะว่าโอ้ยน้องฟอร์ดมาร้องเพลงด้วย พรุ่งนี้ใช่ไหม ค่ำคืนนี้ ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด สุขในหัวใจ หรือมีแต่น้ำตา ครับ คนหูหนวกนี่เขายังฟังเพลงได้อยู่ครับ เขาไม่ได้ฟังด้วยหู แต่ว่าเขาฟังด้วยความรู้สึก ด้วยจังหวะของการสั่นสะเทือน และยิ่งถ้าเกิดว่ามีคนอธิบายความหมายให้เขาเข้าใจเนี่ย เขาก็จะเหมือนได้ยินเหมือนพวกเราเนี่ยแหละ ดูสิ ที่ยังมีพรุ่งนี้ให้เธอได้พบและใช้เช็ดน้ำตา มันจะได้ฟังเป็นเหมือนไวเบรตเนาะเหมือนกับการสั่นสะเทือนคลื่นเสียงเลย ให้เราได้ไขว่คว้าหัวใจยังมีพรุ่งนี้ให้เธอได้รักและใช้เดินก้าวไปพรุ่งนี้ยังมีให้เราเริ่ม แล้วอย่างนี้เขาจะมีความสุขเหรอคะคุณพ่อ ในเมื่อเขาไม่ได้ยินนะ ยังรอ เพราะว่านิยามความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะสำหรับบางคนความสุขคือการมีอนาคตให้ฝันถึง แต่บางคนอาจจะมีความสุขง่ายๆ แค่ได้ใช้เวลาที่มีค่ากับคนที่รัก ไม่นานจะยังมีพรุ่งนี้ให้เธอได้พบและช่วยเช็ดน้ำตา หรือบางคนความสุขอาจจะหมายถึงการได้รับรู้ว่ามีใครสักคนที่เขาเข้าใจ และพร้อมจะอยู่เคียงข้างเรา ไขว่คว้าหัวใจ
ได้เจอใครสักคนที่ทำให้เรายิ้มได้หัวเราะกับเรื่องง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องพยายาม พรุ่งนี้ยังมีให้เราเริ่มใหม่ถ้าเธอ ใส่ไข่ข้าวมันไก่พวกนี้ดิลุงเท่หรอไม่เอา เพราะไอ้เฮียนี่ใช่ปะ โอ้โห ที่ทำให้มึงทำกับกูแบบเนี้ย หักอารมณ์แบบนี้เลย อลันมึงมาทำไมวะเราเคลียร์กันจบแล้วนะเว้ย จบแล้วเหรอ เดี๋ยวคุยกันอื่นไป มึงอยากรีบจบกับกูเพราะไอ้เฮียนะใช่ปะ มันไม่ใช่เว้ย งั้นมึงตอบกูมามึงได้กับมันแล้วใช่ปะทิ้งกู แล้วมาเอาพ่อค้าร้านข้าวมันไก่เนี่ยนะ เฮ้ย คุณ มึงไม่ต้องเสือกหรอวะ เฮ้ยมึงใจเย็นก่อนดิวะ มึงก็ตอบ มึงได้กับมันแล้วใช่ไหม คุณ ผมว่าคุณกลับไปก่อนเถอะ ถ้าเขาไม่กล้าตอบอะงั้นมึงก็ตอบมาดิ มึงได้กับแฟนกูแล้วใช่ปะตอบมาดิ ตอบดิ ตอบดิวะ เฮ้ย มึงได้กับแฟนกูแล้วใช่ปะมึงหยุดได้แล้วหวนหวนเป็นอะไรปะเนี่ยหวนมึงเป็นอะไรของมึงวะ ไหนดูดิ ผมเลิกกับเขาแล้วนะลุง ลุงเชื่อผมนะ สภาพนี่คือเลิกกันแล้วเหรอ มึงกลับไปก่อนเถอะ ผมอธิบายได้นะลุง ลงคุณด้วย ผมขอโทษ แต่ชีวิตก็คือชีวิตนะลูก มันไม่มีชีวิตไหนที่ดีและมีความสุขได้ตลอดไปหรอก ค่ำคืนนี้ไม่ว่าทางที่เธอ มีสุขก็ต้องมีทุกข์ มันเป็นของที่คู่กัน มันก็เหมือนกับเหรียญที่มีสองด้านนั่นแหละ ในขณะที่เราเห็นคนที่กำลังมีความสุข จริงๆแล้วข้างในเขาอาจจะมีความทุกข์ที่บอกใครไม่ได้เหมือนกัน ยังมีพรุ่งนี้ให้เธอได้พบและใจเช็ดน้ำตา พรุ่งนี้ยังมีให้เราได้ไขว่คว้าหัวใจ จะยังมีพรุ่งนี้ให้เธอได้รักและใช้เดินก้าวไป พรุ่งนี้ยังมีให้เราเริ่มใหม่ถ้าเธอยังรอ พรุ่งนี้ยังมีให้เราได้ไขว่คว้าหัวใจ แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าชีวิตจะทุกข์จะสุขยังไง เราก็ต้องยอมรับมัน เพราะนั่นน่ะคือชีวิตในแบบที่เราเลือกเอง รอ
คุณจำได้ไหมว่าผมเคยถามคำถามคุณว่ามันจะมีปัญหาใช่ไหมแค่เอาคืนผมมาก็พอ ตอนนี้อะไร มึงจะเอายังไงเอาให้มันชัดๆด้วย กูไม่ได้รู้สึกรักมึงแล้วเว้ยเหตุผลทุกตีอะไรของมึง มึงก็ปกตินะสำหรับกูอะ เชี่ยโอ้ยโอ้ยขมไม่ขมเกินอ่ะฮ่านี่เพิ่งครึ่งเรื่องนะอีกตั้ง4 ตอนโหดีกรีความขมมันแบบเพิ่มขึ้นทุกระดับเพิ่มขึ้นทุก EP ฮ่าชม EP นี้ก่อนแล้วกันนะครับอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่อง EP นี้ทำดีมากชอบการเล่าเรื่องชอบการตัดต่อนะครับผมอันนี้รู้สึกว่าเป็น EP อีกอันนึงที่พี่ออฟตัดต่อได้ท็อปฟอร์มดีนะครับผมรู้สึกว่าชอบในการที่เหมือนกับแบบเอาธีมความสุขวันคริสต์มาสนะครับคือเราจะเห็นว่าทุกๆวันใน EP แต่ละ EP มันจะมีอีเวนต์บางอีเวนต์นะครับผม EP ก่อนมันลอยกระทงเนาะ EP นี้คือวันคริสต์มาสวันคริสต์มาสคือเวลาของความแฮปปี้เนาะช่วงเวลาแห่งความสุขในวันที่เราเหมือนกับว่าเราได้เอาตัวเองออกมาอยู่ในเวลาแห่งความสุขอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่จริงๆข้างในเราช้ำมากเลยข้างในเราบอบช้ำมากข้างในเราเจ็บปวดมากเลยแต่เราก็ยังยิ้มให้กับความสุขตรงนั้นได้ความรู้สึกคือเป็นการตัดต่อที่มันแบบมันเป็นการเล่าเรื่องที่ดีมากๆอย่างหนึ่งตรงที่ว่าให้เห็นมุมหลายๆมุมของชีวิตในการตัดต่อผ่านการเล่าเรื่องของตัวละครชอบที่เขาเอาธีมของคริสต์มาสมาแล้วก็มีพิธีมิสซามาแล้วก็ให้เอาคนหูหนวกมาแล้วก็มาเล่าเรื่องเนาะพร้อมกับเอาเพลงพรุ่งนี้ที่มันทรงพลังเพลงหนึ่งเพลงนี้ซิงคูล่าเป็นคนแต่งนะครับผมแล้วพอฟอร์ดเอามาร้องเนี่ยก็คือมันมีความเป็นพี่ซิงคูล่ามากแล้วพอเอามาใช้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเพลงมันมีความหมายอยู่แล้วว่าพรุ่งนี้ยังมีหวังพรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่งให้เรารอเราสามารถใช้พรุ่งนี้เป็นอะไรที่เป็นเครื่องมือของการเช็ดน้ำตาในวันนี้ได้แล้วก็มีพรุ่งนี้ในอีกวันหนึ่งที่ดีขึ้นแต่พอเพลงมันมาสะท้อนในเรื่องนี้มันกลายเป็นว่าแบบพอมันตัดต่อกันแล้วมันเล่าเรื่องมันเหมือนกับว่ามันเหมือนทุกอย่างจะแฮปปี้เนาะมันเหมือนตอนจบ EP นี้มันจะเป็นการจบที่แฮปปี้ที่เห็นถึงมุมของความสุขแต่พี่ออฟก็ดึงเหรียญอีกด้านหนึ่งขึ้นมาว่าแต่ในวันแห่งความสุขอ่ะก็อย่าลืมนะว่ามีความทุกข์อยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกคือแบบโหมันเป็นการตัดต่อที่เอาจริงๆมันก็คือการฆ่าคนดูแบบนึงนะแต่มันก็เป็นการตัดต่อที่มัน powerful มากๆมันทรงพลังมากๆในการที่จะดึงแรงหรือดึงความรู้สึกของคนดูอะให้ทัชไปกับมันได้ง่ายๆว่าแบบเฮ้ยคุณกำลังเรียกให้ฉันแบบใจฟูอยู่เลยอะแล้วอยู่ดีคุณก็ดึงอารมณ์ฉันดาวลงด้วยการที่คุณเอาตัวละครอย่างอารันน่ะมาโวยวายที่บ้านเขาพระจันทร์มันไก่กับคู่นั้นเนาะกับอาเวิร์นกับลุงจิมเสร็จแล้วอะคุณก็ใช้คำพูดของอาจารย์ที่ทำอาจารย์ที่สอนเรื่องการสอนภาษาใบ้แล้วก็ให้อาจารย์เขาพูดเข้ามาต่อว่าคุณอย่าลืมนะว่าความสุขก็มีความทุกข์เหมือนกันแล้วมันแบบโอ้โหแล้วคุณก็ตีกลับไปที่การตัดต่อว่าในมุมของความสุขที่เราถ่ายภาพไปเมื่อกี้แต่ละคนก็มีความทุกข์ที่ซ่อนไว้เหมือนกันในรอยยิ้มนั้นทรงพลังมากชอบมากมันแบบมันมีความหมายมากมัน meaningful มากๆครับผมรู้สึกว่าในมุมของการที่จะบอก message ว่าให้เห็นคุณค่าของการมีชีวิตเห็นว่าชีวิตเรามีทั้งความสุขและความทุกข์อ่ะอันนี้คือตอบโจทย์และมันทรงพลังมากแต่ถ้ามุมของความที่แบบว่ามันจะแฮปปี้ไหมเนี่ยมันไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่มันขมอยู่พอสมควรนะฮะอย่างหนึ่งที่ช็อกมันมีหลายๆเรื่องที่ช็อกในมุมของการกลับกันคือมันมีอีกหลายเรื่องที่ยังไม่ได้เล่าในเรื่องนี้เนาะแต่พอมันเอามาเล่าในมุมของการตัดต่อแบบเนี้ยมันทำให้เห็นว่าเฮ้ยแม่ไก่ป่าก็เหมือนน่าจะเป็นมะเร็งหรือเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งอาจจะกำลังจะตายหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่ได้ไปซูมที่ถุงยาครับว่ายาอะไรบ้างแต่ความรู้สึกคือน่าจะเป็นโรคร้ายบางอย่างแหละที่ฉันอาจจะไม่ได้อยู่กับลูกอีกต่อไปแล้วฉันก็อยากจะเห็นความสุขของลูกที่ลูกถึงลูกฉันจะเป็นเกย์แต่ฉันอยากเห็นลูกมีคนรักสักคนหนึ่งและมีความสุขก่อนที่ฉันจะจากไปความรู้สึกคือมันแบบนั่นคือมันคือเมสเซจหนึ่งที่เรายังไม่เห็นในเรื่องนี้แล้วก็เป็นแบบมาเฉลยในตอนนี้มันโหแล้วมันกระชากอารมณ์มากรวมถึงตัวอย่างตอนต่อไปที่เราจะเห็นว่าน่าจะมีฉากรถล้มของตัวเจมินายหรือตัวน้องฮาร์ทในเรื่องซึ่งแบบมึงโหก็แบบจะเอาแอบหนีเที่ยวแล้วยังโดนขึ้นไปอีกมันคือแบบโอ้โหคือมันรู้เลยว่าดราม่าจะตามมาอีกรวมถึงตัวละครอย่างพี่จิมของเราอย่างเงี้ยพี่จิมของเราเนี่ยคือโดนหนักมากความรู้สึกคือเหมือนกับว่าความรักที่มันเข้ามาเหมือนจะทำให้ใจฟูแล้วแต่อยู่ดีความรักที่มันเข้ามามันก็มาตอกย้ำอารมณ์ที่เราเคยเกิดขึ้นว่าสิ่งที่เขาเล่าผ่านละครเทียนมีมี่ว่าจริงๆแล้วเขาก็รักคนนึงแต่คนเขามีคู่มั่นอยู่แล้วเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วแต่สุดท้ายสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็คือการทำเต็มที่ที่สุดในความรักของเราแล้วมันจะไปต่อไม่ได้แสดงว่าความรักครั้งก่อนของเขาไม่ได้เลิกกันเพราะค
ความผิดหวังหรือการที่เขาทิ้งไปมีคนอื่นนะแต่มันเป็นความเลิกกันที่เขาอาจจะรู้กันอยู่แล้วด้วยซ้ำว่าความสัมพันธ์เขาเป็นแบบเนี้ยแต่เขายังทู่ซีที่จะมีความสัมพันธ์นั้นไปจนสุดท้ายมันไปต่อไม่ได้แล้วมันก็เลิกกันแต่ถามว่าเป็นความทรงจำอันดีไหมไม่ความทรงจำอันดีเพราะว่าฉากที่มีเซ็กส์ของเขา2 คนน่ะมันยังอยู่จนถึงวันนี้เลยอ่ะและการที่เขาจะเห็นหน้าคนคนหนึ่งอย่างเวิร์ดน่ะและจะมีอะไรด้วยอ่ะวันแรกที่เขามีคือการเป็นเซ็กส์เนาะมันก็คือมีกับใครก็ได้แต่พอวันนี้เขาจะมีกับเวิร์ดในมุมของการที่เขามีความรักขึ้นมากับตัวเวิร์ดแล้วอ่ะเขารู้สึกเขากำลังจะมีเซ็กส์กับคนรักอ่ะเขามีไม่ได้เพราะเขายังมีภาพเซ็กในหัวเขากับคนรักคนเดิมอยู่เลยอะแล้ววันนี้เขาก็รู้สึกเขาค่อยแต่เหมือนเขามาค่อยเปลี่ยนความรู้สึกในใจเขาทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาน่าจะรักคนนี้ได้มากขึ้นรู้สึกเขาจะรักคนนี้ได้ดีขึ้นคนนี้เป็นเหมือนพลังงานบวกเข้ามาในใจเขาเรื่อยๆทำให้อะไรที่อยู่ในใจเขาที่มันแบบเป็นเศษซากอะไรหลงเหลืออยู่ในภายในใจมันค่อยๆถูกมาลายหายไปทีละนิดแต่อยู่ดีๆมันก็มาโป๊ะออกมาว่าเหวินก็ยังมีคนที่ยังไม่เลิกอยู่เราไปเป็นมือที่3เขาอีกแล้วความสัมพันธ์กลับมาเป็นแบบนี้อีกแล้วหรอทำไมเราต้องเป็นมือที่3ใครอีกแล้วทำไมเราต้องมาอยู่ในความสัมพันธ์ของรัก3เศร้าอีกแล้วอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับแบบในมุมของจิมมันคงแบบอ้าวความหวังที่มีหนึ่งเดียวความสุขที่มีตอนนี้อย่างเดียวทั้งที่รอบข้างมันทุกข์หมดเลยเงินก็ต้องหาให้หลานไปเรียนเมืองนอกจะเอาอันนู้นไปนี่ไปหาเงินกู้ก็ทำไม่ได้นะครับผมบ้านก็ไม่ตอนนี้ไม่มีเงินเก็บคือทุกอย่างมันทุกข์ไปหมดเลยอ่ะแล้วเหวินคือความสุขในมุมความรักมุมเดียวของเขาอ่ะแล้วสุดท้ายมันก็พลิกอ่ะว่าเฮ้ยความสุขนี้มันไม่ใช่ความสุขที่จีรังวะเพราะว่าวันนี้มันเห็นแล้วว่าเขาก็เหมือนจะมีใครอีกสักคนนึงเหมือนกันเข้ามาในความสัมพันธ์ความรู้สึกคือแบบเหวินมันคงแบบไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะคือแล้วสิ่งที่ฉันทำมาทุกวันมันคืออะไรวะสิ่งที่ฉันทำมาทุกวันที่มันดีอยู่แล้วมันคืออะไรสิ่งที่ฉันเป็นคนดีทุกวันนี้มันคืออะไรวะเพราะสุดท้ายมันไม่มีอะไรดีกับฉันเลยอ่ะมันไม่มีอะไรที่มันสะท้อนกลับมาหาฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกนี่คือความรู้สึกของจิมที่มันคงแบบมันหนักมากๆอะไรเงี้ยรู้สึกคือจิมมันคือแบบมันโดนทุกๆทางเข้ามาลุมเร้ามันหมดเลยเลยบอกว่า EP เนี่ยมันเป็นการเล่าเรื่องที่มันเห็นแบบมันทรงพลังมากในการที่จะเปลี่ยนผ่านไปถึงครึ่งหลังที่มันจะดราม่าแล้วนะมันจะแบบยิ่งกว่านี้แล้วนะมันจะเป็นชีวิตจริงๆแล้วนะรู้สึกว่าพี่ออฟทำเรื่องเนี่ยไม่ได้ทำเรื่องให้มันดูเป็นแบบโรแมนติกแบบที่เขาเคยทำนะครับผมเขาก็ทำเรื่องนี้ในแบบที่เขาอยากจะเล่นดราม่าหนักอยากจะเล่นดราม่าชีวิตจริงๆของคนจริงๆที่มันรู้สึกจริงๆเพราะถ้าเราดูเรื่องที่ผ่านๆมามันจะมีความเป็นเหมือนกับไม่ได้ชีวิตเท่าไหร่มันจะมีความเป็นเหมือนกับมีความฝันมีความเป็นเซอร์เรียลอยู่ในนิดบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะมันถูกอิงมาจากนิยายที่มันมีเรื่องราวที่มันถูกกำหนดไว้แล้วว่าปลายทางมันจะเป็นแบบไหนแต่พอมันเป็นการเขียนบทเองแบบเนี้ยมันทำให้เขาใส่อะไรได้เต็มมากๆแล้วมันทำให้เขาเขียนความเป็นชีวิตของคนเข้าไปได้แบบดีมากๆอะไรเงี้ยในเรื่องนี้อย่างเงี้ยก็ต้องชมว่าทำออกมาได้ดีมากแต่ถามว่าเรื่องนี้มันจะไงมันขมเกินไปสำหรับบางคนเหมือนกันนะเราว่านะแต่ก็สำหรับเราชอบนะรู้สึกว่ามันเป็นชีวิตมากมันมีหลายๆประโยคมากที่มันฮิตเราอ่ะมันกระแทกเรามากๆเราเคยมีเอาจริงตอนนี้ก็มีคล้ายๆแบบนั้นอยู่นะความรู้สึกของเราคือตอนนี้ถ้าสมมติเราชอบใครสักคนหนึ่งตอนนี้อยู่อะเราก็เหมือนกับเราก็มีความหวังดีให้กับเขาเนาะเราก็ทุ่มเทให้กับเขาเรารู้สึกดีกับเขาเราก็อยากจะทำอะไรดีให้เขาเพราะว่าในจุดที่เรามีความสุขทุกอย่างแล้วในชีวิตอะครับเราเหมือนกับว่าเรามีพร้อมแล้วมีทรัพย์สินเงินทองมีทุกอย่างครอบครัวเราดีแล้วทุกอย่างเราพร้อมมากเลยแต่เหมือนแล้วตอนนี้ถ้าสมมติเราจะมีความรักครั้งใหม่เราก็พร้อมที่จะทุ่มเทอะไรให้กับเขาก็ได้นะครับผมอยากจะมีความหวังดีให้เขาอยากจะด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมารู้สึกว่าเฮ้ยแต่เราก็ไม่สามารถที่จะให้เขาได้ทุกอย่างนะครับมันมีประโยชน์นึงที่ทัชมากว่าบางครั้งอ่ะที่เราให้เขามากเกินไปเพราะที่เหมือนกับว่าตัวของอารันไปถามเพื่อนกล้องเนาะว่าแบบเราให้เขาขนาดนี้ระหว่างนี้ขนาดเนี้ยแล้วทำไมเขาถึงไม่รักเราอ่ะอันนี้เราตอบได้เลยเพราะเราเคยผ่านจุดนั้นมาก่อนบางครั้งความหวังดีอะครับมันต้องมีคนรับเขาต้องอยากรับอะครับถ้าความหวังดีแล้วเราให้ไปแล้วเราคาดหวังว่าเราจะได้สิ่งที่ดีนั้นตอบกลับมาเราต้องรู้ไว้ก่อนว่านั่นคือความหวังที่เกิดจากตัวเรานะครับผมถ้าการได้ตอบกลับมานั่นคือความสุขนะครับผมนั่นคือกำไรแต่สิ่งที่เราอยากให้ตั้งต้นน่ะเราทำไปเพื่อสิ่งนั้นนะเราหวังผลอะไรถ้าเราหวังเพราะความเพื่ออยากจะให้เขากลับมาเหมือนที่เราให้เขาอ่ะอันเนี้ยเราคาดหวังเพราะเวลาเราไปคาดหวังอะไรกับใครสักคนหนึ่งซึ่งเขาอาจจะยังไม่รู้สึกกับเราเขาอาจจะไม่รู้สึกดีกับเราแล้วเขาอาจจะหมดรักเราแล้วอ่ะมันจะกลายเป็นความทุกข์ที่กลับมาหาเรานะฮะอันนี้เขาถึงเรียกว่าคุณอย่าคาดหวังกับคนนะฮะเพราะบางครั้งการที่เราหวังดีกับใครสักคนหนึ่งความหวังดีคือความสุขคือมวลพลังงานดีๆเวลาหวังดีกับใครสักคนหนึ่งอ่ะเราเข้าใจนะในทุกๆความรักอ่ะเวลาเราหวังดีเราก็คงอยากได้อะไรกลับมาจากความหวังดีนั่นแหละเพราะเราเหมือนทำไปเพื่อหวังผลให้เขาได้เป็นแฟนเราทำไปเพื่อเขาอยู่กับเราทำไปเพื่อเหนี่ยวรั้งเขาไว้จนเราลืมไปว่าจริงๆแล้วอ่ะต้นตอหรือสิ่งที่เราอยากทำตั้งแต่ต้นเนี่ยเราทำเพราะความหวังดีแบบเพียวๆแต่พอประโยคที่อารันพูดออกมาแต่ละประโยคมันเหมือนกับว่า
มันเหมือนจะกึ่งทวงบุญคุณในความรู้สึกของคนฟังนะฮะมันเลยกลายเป็นว่าในผู้รับสายเขาไม่อยากจะรับอะไรจากอลันอีกแล้ววันนี้เขาหมดรักอลันแล้วเขาไม่อยากจะรับอะไรจากอลันอีกแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่อลันทำไปทั้งหมดอะแล้วหวังผลด้วยอะมันทำให้สิ่งนั้นมันกลับมาทำร้ายตัวอลันเองซึ่งจริงๆแล้วอะการที่เราจะรู้สึกดีกับใครแล้วเราทำความดีให้ใครอะเราต้องคุยกับตัวเองให้เคลียร์ก่อนนะฮะยิ่งตอนเราโตอยู่ตอนนี้เราจะเข้าใจมากๆว่าสมมติถ้าเราไปจีบใครสักคนหนึ่งแล้วเรามีอะไรที่มันเหลือเยอะมากเราอยากจะซื้อของให้เขาอยากจะทำนู่นทำนี่ให้เขาอ่ะเราต้องนึกไว้เสมอว่าสิ่งที่อยากให้เขานั่นคือเราอยากให้นะฮะแต่เราไม่รู้ว่าเขาอยากรับหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเขารับไปต้องเข้าใจแค่ว่านั่นคือดีแล้วที่เขารับไปนะครับผมแต่เขารับไปอ่ะเราจะคาดหวังกับเขาแบบว่าเขาต้องรักเราแน่เลยเขาต้องรู้สึกดีกับเราแน่เลยเขาต้องเอาของมาคืนเราแน่เลยเขาต้องให้ความรักกับเรามาแน่เลยอันนั้นไม่ใช่นะฮะอันนั้นคือการคาดหวังแบบผิดเพราะว่าอย่าลืมว่าเราหวังโดยการที่เราหวังดีโดยการเอาของไปให้เขาเราหยิบยื่นความช่วยเหลืออะไรบางอย่างไปให้เขาเราซื้อของมาให้เขานั่นคือเราอยากให้เขานะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราคุยตรงนี้ในหัวสมองเราให้เคลียร์นะว่าจริงๆแล้วความหวังดีของเราคือการให้เนาะงั้นเราไม่ได้หวังอยู่แล้วว่าเขาจะเอาอะไรกลับมาให้เรานั่นคือความรู้สึกดีคือเราเหลือเราเลยให้เรามีความสุขมากพอเราเลยแชร์นั่นคือความรู้สึกของเราเพราะฉะนั้นถ้าเขารับไปอ่ะการที่เขารับไปเสร็จแล้วเขายินดีที่จะรับนั่นคือโอเคแล้วแต่ถ้าหวังให้จะเขากลับมาหาเราอันนี้ก็คือต้องพักไว้ก่อนสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับอลันคือมันอยู่ในจุดที่เขาอยากจะเหนี่ยวรั้งใครคนหนึ่งไว้เพราะฉะนั้นการที่เขาทำอะไรบางอย่างที่มันดีกลับไปเขาก็คาดหวังอะไรให้มันดีกลับมาเหมือนกันมันเลยความรู้สึกที่มันเหมือนไม่ได้อะไรกลับมาเลยมันเลยรู้สึกท้อแท้หัวใจแล้วมันรู้สึกแย่กับความรู้สึกนี้มากๆเลยเข้าใจของตัวอลันมากๆว่าบางทีความหวังดีมันต้องอยู่กับคนเนาะว่าคนคนนั้นอยากจะรับเราหรือเปล่าเช่นกันเหมือนถ้าสมมติเราไปจีบใครสักคนหนึ่งหรืออยากจะคุยกับใครสักคนหนึ่งตอนนี้สมมติพี่ไปทำดีกับเขามากๆเลยนะเพราะพี่เหลือแต่พี่คาดหวังให้เขากลับมารักเราอ่ะบางทีเราก็คิดแบบนั้นไม่ได้และหากเขาไม่รักเราก็ไม่ผิดนะครับผมเพราะว่าเขาไม่รักเราเขาไม่ใช่บอกว่าเพราะว่าเขาไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่เราให้เขาอาจจะเห็นคุณค่าของสิ่งที่เราให้แต่เขาอาจจะให้ความรักนั้นกับเราไม่ได้จริงๆก็ได้เพราะเขาไม่รู้สึกอะไรกับเรางั้นเราอย่าไปคาดหวังว่าแค่ของแค่นี้จะให้แต่ถ้าเขารู้สึกดีกับเรามองว่าสิ่งนั้นคือกำไรนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยสิ่งที่เราทำไปมันก็มีเขาก็เห็นคุณค่าของนั้นจนมากพอที่เขาจะรู้สึกนั้นตอบกลับมาเพราะฉะนั้นบางทีเราต้องคุยกับตัวเองให้เคลียร์ว่าเราจะรอคนนี้หรือไม่หรือว่าเรากำลังหยิบยื่นความสุขตรงนี้ให้ใครสักคนหนึ่งที่เขารับสิ่งนี้แล้วเขาให้คุณค่านั้นตอบมาหรือเปล่าถ้าเรายังมองหาคนที่อยากจะมีความรักที่ได้รับการตอบกลับมาเพราะฉะนั้นคนนี้ที่เราคุยอยู่หรือคนนี้เราดีลอยู่อาจจะไม่ใช่ความสุขของเราในตอนนี้ก็ได้เราต้องไปมองหาคนอื่นที่เห็นคุณค่าของสิ่งที่เราให้เห็นคุณค่าของความสุขที่เราให้ก็ได้ถ้าเรายังมองแบบนั้นอยู่นะถ้าเราคาดหวังใครสักคนหนึ่งแต่ถ้าเรารู้สึกว่าโอเคถ้าสมมติเราจะให้กับคนนี้ไปด้วยความที่เราไม่ได้คิดหวังอะไรตอบแทนแล้วเรารอเขาได้เรารู้สึกว่าเราให้ไปแล้วรู้สึกว่าเราให้ด้วยความเต็มใจจริงๆรู้สึกว่าสิ่งนั้นไม่ต้องอะไรกลับมาบางทีมันจะกลับมาเป็นโหมดของการที่โอเคเราให้แต่เรารอได้นะเรารอการรอนี่หมายถึงว่าเรารออะไรถ้าเราบอกว่าเรารอให้สักวันนึงเขาจะคิดดีกับเรากลับมาเหมือนกันหรือมอบอะไรบางอย่างกลับมาเหมือนกันอันนี้ก็คือคาดหวังนะครับผมแต่ถ้าเรารอว่าสักวันหนึ่งเรามีความหวังว่าเราจะได้คบกับเขาหรือเรามีความหวังว่าเราจะได้มีความสุขร่วมกับเขามีได้เป็นแฟนกับเขาอย่างเงี้ยมีความหวังมีได้นะครับผมแต่มันมีความหวังนั่นคือการที่เรารอโดยที่เราไม่ได้คิดถึงเรื่องที่เราให้เขาไปนะฮะวันใดที่เราคิดถึงเรื่องที่ให้เขาไปในหัวเราจะคิดถึงโปรเซสของการมีบุญคุณทันทีมันคือการต่างตอบแทนทันทีเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากต้องการคนแบบนั้นถามว่าความรักมันจำเป็นไหมจริงๆความรักมันก็ต้องการจำเป็นที่เราควรจะให้ไปแล้วได้รับกลับมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราให้ไปอย่างเดียวโดยที่ไม่รับกลับมาเลยเนี่ยเราก็ควรจะมองหาคนอื่นเนาะในความรู้สึกของพี่นะบางทีมันรู้สึกว่ามันก็ทัชใจมากๆในเรื่องของตัวของตัวอลันเองกับตัวไก่ป่าก็เหมือนกันไก่ป่าเนี่ยก็ให้ทุกอย่างมากๆเลยให้เพราะหวังว่าเขาจะรู้สึกกลับมาให้เพราะหวังว่ามันคงจะไปทลายกำแพงน้ำแข็งของเขาได้บ้างแต่เขาก็ไม่มีแรงอะไรกลับมาเลยเขานิ่งๆบางทีเขาไม่รู้สึกอะไรเขาไม่รู้สึกทำตัวยังไงเขาไม่รู้จะทำตัวไม่รู้จะแอคชั่นยังไงกับไก่ป่ากลับมาเพราะบางทีความนิ่งตัวนั้นคือคำตอบนะครับคำตอบว่าเขาไม่รักเราแต่บางทีเราก็จะมีความคิดของการที่เรารู้สึกไปต่างๆนานาว่าหรือบางทีเขาแก่แล้วนะเขาอายุเยอะแล้วนะหรือเขาบางทีไม่เคยเจอความรักมาก่อนหรือจีบยากจังเลยทำไมเขาถึงไม่รู้สึกกับเรามันก็คิดได้นะครับผมถามว่าเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้บางครั้งคนเราที่มีปมอะไรมาแบบปมที่มันเยอะแยะมากอย่างลุงจิมอย่างเงี้ยหรือคนที่แบบผิดหวังจากความรักหนักๆมาหรือคนที่เป็นโสดจะมีความสุขอยู่แล้วโสดที่มันจีบยากๆอย่างเงี้ยคนแบบนี้บางทีมันจะไปเข้าทลายกำแพงของเขาบางทีมันยากมากนะครับบางทีมันก็ต้องรอดูว่าวันนี้อาจจะยังไม่รู้สึกแต่การที่เราทำทุกวันอย่างสม่ำเสมอเขาอาจจะรู้สึกสักวันหนึ่งก็ได้แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะเป็นต้องรอเขาหรือเปล่าให้เขารู้สึกกับเราถ้าเรามีโอกาสที่ดีมากกว่าเรามีช้อยส์อื่นๆมากกว่าเราอย่าปิดกั้นตัวเองเราควรจะไปหาช้อยส์อื่นๆด้วยนะฮะเพราะคนนี้ก็อาจจะไม่ใช่คู่ของเราที่เราต้องรอคอยขนาดนั้นเหมือนกัน
อันนี้เข้าใจมากๆเลยเพราะรู้สึกว่ามันก็เคยเกิดขึ้นกับเรามาหรือจะเกิดอยู่ตอนนี้ก็ได้อย่างเงี้ยเขารู้สึกมันเป็นอะไรแบบนั้นมากจนเรารู้สึกว่าบางครั้งเราก็ต้องรู้ว่าจริงๆแล้วโอกาสของเรามันมีอะไรบ้างแล้วเราปิดโอกาสตัวเองหรือเปล่าเรารักตัวเองมากพอหรือเปล่าแล้วเราต้องทนอยู่กับอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับที่มันเป็นความทุกข์กับเราถ้าวันนี้ยังมีความสุขก็ปล่อยให้มันมีความสุขไป ซึ่งตรงเนี้ยในมุมของตัวละครไก่ป่ามันยังมีความสุขอยู่เนาะมันก็เลยทำต่อไปเรื่อยๆแต่เราเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งลุงจิมไม่รักเขาเขาจะเริ่มเข้าใจเองว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาให้กลับไปมันได้อะไรกลับมาตอบแทนไหมเขาจะเริ่มชั่งน้ำหนักแล้วว่าเขาควรไปต่อหาคนอื่นที่รับความหวังดีจากเขาหรือเขาควรที่จะรอให้กำแพงของลุงจิมมันทลายลงได้บางทีรอไปมันไม่รู้นะปลายทางจะเป็นยังไงเนาะกับการที่เราไปเลือกทางใหม่เลยอาจจะเห็นเส้นทางที่ชัดกว่าก็ได้บางทีเราก็ไม่รู้บางทีวันเนี้ยมันอาจจะต้องเป็นสิ่งที่ไก่ป่าต้องกลับมานั่งคิดและทบทวนว่าเราควรจะให้ความหวังดีนั้นกลับไปหรือเปล่าเพราะสุดท้ายความหวังดีนะให้เขาไปนะบางครั้งไม่ต้องการการตอบแทนก็จริงนะครับผมแต่ความรักต้องการการตอบแทนกันและกันนะครับหมายความว่าความรักมันต้องมีการทั้งให้และก็รับนะครับถ้าเราเป็นคนที่ให้อยู่ฝ่ายเดียวให้ไปเยอะๆมันจะกลายเป็นว่าคนที่รับถ้าเขาไม่รู้สึกดีด้วยหรือเขาไม่รู้สึกอยากจะให้เรากลับมันจะกลายเป็นความอึดอัดนะครับแล้วมันก็ทำให้เราต้องเหินห่างกันหรือต้องแบบทิ้งห่างกันซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นความผิดพลาดหลายๆครั้งที่ความรักมันเกิดขึ้นหลายๆคนเพราะบางคนรู้สึกว่าฉันมีความรักที่มันอิ่มมากๆเลยฉันอยากจะแบ่งให้เขาจังเลยฉันอยากจะให้เขาด้วยความหวังดีแม้จะให้ด้วยความหวังดีนะให้ด้วยการไม่คิดอะไรก็ตามแต่คนรับมันก็อึดอัดนะครับคือบางทีเหมือนเราโยนความทุกข์อะไรบางอย่างหรือโยนแรงกดอะไรบางอย่างให้กับคนที่รับว่าเฮ้ยฉันไม่เคยให้เลยในมุมของคนรับนะตายแหละฉันก็รู้สึกเดียวกับเขานะฉันก็ไม่เคยให้อะไรเขากลับเลยนะทำยังไงดีวะมันเหมือนเป็นบุญคุณแหละมันกลายรู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกแย่กับตัวเองเหมือนกับเขาทำดีขนาดนี้แต่ทำไมเราทำไม่ดีกับเขาเลยวะมันกลายเป็นแย่กับตัวเองแทนที่มันจะเป็นความรักนะมันกลายเป็นรู้สึกเขาแย่เขาเฟลตัวเองแทนนะมันไปบีบคั้นให้เขารู้สึกแย่กับตัวเองแทนด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ความรู้สึกคือบางทีการให้ของเรามันต้องในมุมของการที่ไม่ยัดเยียดจนเกินไปมันอยู่ที่ว่าเทคนิคการให้ด้วยแหละถ้าเราให้ในมุมของการที่แบบว่าเฮ้ยเราตั้งใจให้จริงมันอร่อยมันของกินของสมมติไปซื้อของกินมาอันนี้มันอร่อยรับไปเถอะแบบชอบมากซื้อมาเผื่ออะไรแบบเนี้ยความรู้สึกคือถ้าให้โดยที่มันไม่คิดอะไรเขาเห็น mindset เราก็จะคิดว่าโอเคเป็นการให้ทั่วไปแต่ถ้าเราให้แบบอยากให้ไปเรื่อยอย่างเงี้ยอาจจะเป็นความกดดันก็ได้เลยประโยชน์นึงของแม่ไก่ป่าถึงบอกไงว่าแบบลองเป๋เขากลับมาจีบเราดูไหมลองเล่นตัวบ้างลองหายไปจากชีวิตเขาบ้างถ้าเขาไม่กลับมาก็แสดงว่าเขาไม่รู้สึกถึงเราจริงๆเราก็ควรจะไปต่อได้แล้วบางทีมันก็พิสูจน์หลายๆอย่างได้เนาะบางทีเราให้คนนึงมากจนเกินไปจนเราลืมรักตัวเองพอกลับมารักตัวเองเนี่ยกลับมาอยู่กับตัวเองเนี่ยเขาจะเริ่มรู้สึกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันเป็นสิ่งดีๆของเขาในชีวิตมันหายไปแล้วเขาจะกลับมาหาสิ่งนั้นหรือเปล่านั่นแหละคือคำตอบว่าเขาจะวิ่งกลับมาหาหรือเปล่าถ้าเขาไม่กลับมาหาแสดงว่าเขาก็ไม่เคยเห็นสิ่งที่เราให้ไปเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตเหมือนกันหรือเขาก็ไม่เคยเห็นเราเป็น priority ความสำคัญในชีวิตของเขาเหมือนกันอาจจะให้เรา move on ง่ายขึ้นสิ่งที่แม่ไก่ป่าพูดก็ถูกแต่เขาก็พูดด้วยความหวังดีนะเขาอยากให้ไก่ป่าได้แบบมีชีวิตคู่ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เขาอาจจะเป็นโรคอะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นโรคร้ายแรงก็เลยห่วงว่าลูกจะเป็นยังไงต่อไปแต่ชอบประโยชน์ที่เราคุยกันเนาะว่าแบบว่าแม่ไม่เสียใจหรอว่าแบบเป็นลูกเป็นอย่างนี้คือแบบอันนี้เราว่าเห็นมาหลายเรื่องแล้วทุกเรื่องก็พูดแบบนี้ความชีวิตจริงของคนก็เจอแบบนี้แต่เราชอบประโยชน์นึงที่คุณแม่พูดบอกว่าแม่ทุกคนรู้อยู่แล้วรู้ตั้งแต่วันแรกแล้วถ้าแม่รู้เร็วรู้ตั้งแต่เด็กเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่วันนี้แม่ไม่สนใจหรอกว่ามันจะเป็นอะไรแม่สนใจแค่ว่าลูกจะรู้สึกรักคนเป็นหรือเปล่าถ้าลูกรักใครไม่เป็นเลยอันนี้แม่เป็นห่วงเนาะว่าลูกจะอยู่คนเดียวต่อไปบนโลกได้ยังไงแต่ถ้าลูกอยู่คนเดียวต่อไปบนโลกแล้วลูกรักใครแบบคนนึงเป็นแม่หมดห่วงเขารู้สึกว่าอย่างน้อยๆลูกรู้สึกว่าลูกมีความรักในหัวใจลูกได้รักใครสักคนนึงได้ด้วยหัวใจของเขาเองแล้วรู้สึกว่าแค่นี้สุดแล้วเราว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่คงจะมีความสุขแล้วแหละในมุมของการที่ถ้าลูกเป็น LGBT เนาะอย่างลูกก็ควรจะเรียนรู้จักความรักบ้างไม่ใช่ว่าลูกต้องปิดกั้นตัวเองเพื่อให้พ่อแม่ลูกต้องปิดกั้นความรู้สึกตัวเองเพื่อจะไม่รู้สึกรักใครสักคนเลยหรือมีความรักแต่ไปต่อไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกคือคนเป็นพ่อแม่คงรู้สึกเสียใจเมื่อเห็นว่าในลูกของเราเองแท้การที่มีความรักของเขามันก็ยากอยู่แล้วการที่มีความรักของเขาต้องปกปิดนู่นนี่นั่นกับเรามาตลอดอย่างเงี้ยก็ยากอยู่แล้วเราก็หวังอยากจะให้เขามีความรักที่ดีๆบ้างเนาะความรู้สึกคือมันคงแค่นั้นแหละที่มีความสุขกับพ่อแม่พอมาถึงตัวละครอีกคู่หนึ่งนะครับคือหลี่หมิงกับตัวของฮาร์ดคู่นี้ก็เป็นความรักวัยรุ่นนะฮะซึ่งปลายทางมันดูไม่ได้สวยใสเลยมันเหมือนมันเป็นแค่ไทม์มิ่งของช่วงเวลานี้ที่มีความสุขของกันและกันแต่มันไม่เห็นว่าจะไปต่อกันยังไงเลยนะว่าจะไปต่อได้แบบไหนพ่อแม่ฝั่งนั้นก็ไม่ได้ชอบลูกเด็กฝั่งนี้นะครับผมรวมถึงแบบตัวละครมันเหมือนกับอยู่ในห่วงของความที่ปลายทางมันยัง
ลุ่มดอนอยู่เลยอะ2 คนมันยังไม่เห็นปลายทางอะไรชัดเจนเลยมันไม่รู้จะไปต่อความสัมพันธ์นี้ยังไงในเมื่อมันเหมือนหยุดเวลาไว้ในความสัมพันธ์ที่มันมีคุณค่าแบบนี้รู้สึกดีต่อใจแบบนี้แต่ที่สิ่งที่มันมีค่าคือเรารู้สึกว่าตัวละครของหลินหมิงเนี่ยมันได้เรียนรู้คนหนึ่งเรียนรู้ชีวิตเรียนรู้ความรู้สึกอย่างน้อยๆอ่ะมันไม่เคยเข้าใจใครเลยนะมันเข้าใจแต่ตัวมันเองมันไม่เคยเข้าใจลุงมันไม่เคยเข้าใจคนอื่นเลยมันเรียกร้องให้คนอื่นเข้าใจตัวมันแต่วันนี้มันพยายามได้เข้าใจคนหนึ่งนั่นคือตัวฮาร์ดมันได้เรียนรู้มันได้เรียนรู้คนหนึ่งมันทำให้รู้สึกว่าตัวเขาอ่ะมันได้ฮีลลิ่งอะไรบางอย่างมันได้แก้ปมอะไรบางอย่างในใจเขามันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันก็มีแบบนี้นี่หว่าความสุขมันก็มีหลายแบบนี่หว่าชีวิตคนเรามันมีข้อจำกัดนี่หว่ามันทำให้เขาเรียนรู้อะไรหลายอย่างเพิ่มมากขึ้นถ้าเปรียบกับตัวเขานะถ้าเขาได้เก็ตอะไรไอเดียบางอย่างนะวันเนี้ยเขามีข้อจำกัดหลายอย่างมากเลยที่เขาจะไปเมืองนอกอ่ะสิ่งที่เขาต้องการบางทีมันอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้ชีวิตเขาเองรวมถึงชีวิตคนรอบข้างก็ได้ในสิ่งที่เขาตัดสินใจอยู่ตอนนี้แล้วมันจำเป็นต้องเป็นตอนนี้ไหมมันต้องเป็นวันนี้ไหมหรือมันควรจะเป็นอะไรอื่นที่มันทดแทนกันได้บางทีมันต้องกลับมาดูข้อจำกัดของชีวิตของตัวแต่ละคนเนาะพอเขาเจอถ้าเขาเห็นตัวละครอย่างฮาเขาจะเข้าใจเรื่องข้อจำกัดชีวิตเยอะมากขึ้นว่าคนที่มีทุกอย่างพร้อมอะแต่วันนี้กับหูหนวกวันนี้กับเป็นคนพิการนะครับกับไม่อยากเข้าไปอยู่ในสังคมไม่ได้ต้องอยู่กับตัวเองต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนะครับผมพ่อแม่อยากให้อยู่แต่บ้านอย่างเงี้ยบางทีข้อจำกัดในชีวิตมันทำให้เขาไม่มีความสุขเนาะแล้วคุณกำลังเข้าไปช่วยทลายข้อจำกัดเขาตรงนั้นพาเขาไปหาความสุขอื่นๆพาเขาไปเจอโลกอื่นๆพาไปเจอรู้จักคนมากมายแล้ววันนี้พอคุณทำเขาแบบนั้นแล้วคุณเป็นเหมือนเป็นที่พึ่งทางใจของเขาแล้วอะแล้วพอถึงวันนึงคุณจะกล้าปล่อยเขาไปไหมอะนี่ดูแค่นี้ปลายทางก็ขมแล้วไม่พอนะคะความรู้สึกคือเขาได้เรียนรู้แหละว่าการที่มีใครอยู่สักคนที่ไม่มีคุณค่าต่อหัวใจหรือการได้อยู่กับใครสักคนหนึ่งที่ไม่มีคุณค่ามันอาจจะดีสักกว่าการที่ไม่มีใครเลยแล้วเขาต้องไปอยู่คนเดียวเพื่อจะรักตัวเองและอยู่กับตัวเองอะมันอาจจะเห็นน้ำหนักตรงนี้ที่มันแตกต่างกันก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้เขาเหมือนเขาอยากจะทิ้งทุกคนไปอยู่ในอีกโลกนึงเพื่อจะหาความสุขอะไรบางอย่างเพื่อกลับมาจุนเจือครอบครัวกลับมามีความสุขกับตัวเองเพื่อเป็นเป้าหมายอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตตัวเองแต่เขาลืมกลับไปว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่เขาอยู่กับคนที่ตัวเองรักหรือมีคนรักห้อมล้อมหรือเขาอยู่กับคนที่เขารู้สึกรักจริงๆอ่ะมันจะมีคุณค่ากว่าไหมอันเนี้ยเขาจะเริ่มชั่งน้ำหนักแล้วแหละในอีพีต่อไปซึ่งมันควรจะเป็นบทเรียนของเขารอดูต่อไปกับคู่นี้นะครับผมซึ่งคู่นี้ก็ต้องบอกว่าหลี่หมิงมันก็มาจากปัญหาของเขากับตัวลุงเนาะซึ่งมันยังไม่เคลียร์กันดีๆนะแต่มีการขอโทษกันแล้วซึ่งประโยชน์ที่เขาพูดกับจิมก็ไม่โอเคเหมือนกันมันดูฟรีกิ้งมากๆมันดูเป็นเด็กที่ไม่ดีอ่ะมันดูเป็นเด็กที่ถามว่าจำเป็นต้องทวงบุญคุณไหมมันไม่จำเป็นนะครับแม้ประโยคของลุงจิมจะพูดทวงบุญคุณก็จริงนะแต่สำหรับเรารู้สึกว่าคนเราควรรู้เรื่องของความว่ากตัญญูได้เป็นปกติอยู่แล้วหมายความว่าคนเราควรรู้เรื่องของการที่ใครทำดีมาเราก็ควรทำดีกลับเป็นปกติอยู่แล้วเราไม่ต้องมองถึงเรื่องกตัญญูหรือเปล่ากับทวงบุญคุณหรือเปล่านะครับรู้สึกว่าบางทีเราควรทำดีต่อกันนะในเมื่อความหวังดีนั้นมันก็มาจริงๆถึงเราไม่อยากรับแต่เรามันเป็นเขาเป็นญาติเราอ่ะเขาเป็นลุงเราเขาเป็นคนที่ดูแลเรามาความหวังดีนั้นอาจจะมาในรูปแบบผิดๆความหวังดีนั้นอาจจะมาในรูปแบบที่ไม่ได้เข้าใจกันน่ะแต่บางทีเราต้องต่างคนต่างเข้าใจเขาเนาะมันเหมือนกับพ่อแม่เราอ่ะเปรียบเทียบเลยบางทีเขาหวังดีกับเราทุกอย่างโหแม่ขี้บ่นพ่อขี้บ่นพ่อจุกจิกจุกจิกแม่จุกจิกจุกจิกบางทีเราก็รู้สึกหงุดหงิดเนาะทำไมต้องมายุ่งกับชีวิตฉันเยอะนู่นนี่นั่นแต่เราลืมมองไปว่ายิ่งเราจุกจิกจุกจิกยิ่งเราขี้บ่นบางครั้งเราจุกจิกจุกจิกกับใครเราขี้บ่นกับใครอ่ะเพราะเรารู้สึกดีกับเขาเพราะเราหวังดีกับเขาเราถึงจุกจิกจุกจิกกับเขาประโยคนึงที่มันบอกมาในเรื่องนี้คือบอกว่าในวันที่เรารู้สึกสนใจใครหรือวันที่เรารู้สึกว่าเราใส่ใจกับใครอ่ะบางทีอ่ะไอความหวังดีของเราอ่ะมันจะกลายเป็นคนอื่นเขาจะมองว่า มันเป็นการวุ่นวายชีวิตเขาเนาะมันเป็นการไปยุ่งยากกับชีวิตเขาแต่วันที่เราต้องอยู่เฉยๆแล้วปล่อยให้คนอื่นมาให้เราบ้างเราจะรู้สึกเองว่าไอความรู้สึกแบบนี้มันคืออะไร แล้ว ซึ่งตรงเนี้ยมันรู้สึกว่ามันจะเห็นว่าคนบางทีมันไม่เคยได้ให้ไงหรือบางคนบางทีมันรับมาอย่างเดียวมันจะไม่รู้หรอกว่าการที่ให้อีกฝั่งนึงมันเป็นยังไงพอเราได้เจอกับตัวเองมันถึงจะเข้าใจว่าอ๋อมันก็มีแบบนี้ว่ะความรู้สึกเป็นแบบนี้ว่ะบางทีความหวังดีกับใครสักคนนึงมันอาจจะทำให้คนอื่นเข้าใจผิดในความหวังดีของเราก็ได้หรือบางทีการที่เรารับมาอย่างเดียวเราอาจจะทำให้อีกคนนึงกลายเป็นความอึดอัดแทนก็ได้มันเป็นได้หลายรูปแบบมากๆในความสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นมันเลยต้องมีการคุยกันทำความเข้าใจกันมันคือการความเข้าใจกันนะเหมือนเราต้องเข้าใจพ่อแม่เราว่าพ่อแม่เขารู้สึกยังไงความรักที่เขามีกับเรามันเป็นยังไงมันเป็นเพียวเลิฟไหมหรือจริงๆแล้วเป็นแค่ความที่เขาต้องการคาดหวังอะไรกับเราเหมือนลุงอย่างเงี้ยที่หลานบอกว่าอย่าเอาความคาดหวังมาลงกับผมอย่าเอาสิ่งที่ลุงสร้างมาลงกับผมบางที
มันก็เป็นสิ่งที่พ่อแม่เขาทำเป็นปกตินะเขาก็คาดหวังอะไรเวลาเรามีความสัมพันธ์อะไรอ่ะมันหนีไม่ได้นะที่จะมีความคาดหวังมันเกิดได้ตลอดเวลายิ่งเรารักใครมากๆความคาดหวังก็จะเกิดขึ้นมากตามไปด้วยมันหนีกันไม่พ้นแล้วบางทีเราใส่ความคาดหวังนั้นไปกับใครสักคนนึงอ่ะมันก็เป็นการคาดหวังที่เรามองว่า เวลาเราเป็นห่วงใครอ่ะเราก็จะคาดหวังเวลาความคาดหวังของเขาเวลาเราเป็นห่วงใครความคาดหวังนั้นมันในมุมของเราคือความหวังดีเนาะเราก็หวังให้เขารู้สึกว่าเขามีชีวิตดีขึ้นคาดหวังให้เขาเป็นชีวิตดีขึ้นบางทีคาดหวังกับคนที่เป็นห่วงนั่นคือความหวังดีแต่ถ้าคาดหวังกับคนที่เขาไม่ได้สนใจเราหรือเราไม่ได้เป็นห่วงเขาอ่ะมันจะเป็นความประสงค์ร้ายเพราะฉะนั้นเราต้องแยกความคาดหวังให้ออกว่าบางทีความคาดหวังนั้นมันเกิดกับใครซึ่งมันพูดยากมากๆแต่ถามว่ามันเคลียร์กันได้ไหมครอบครัวเดียวกันเคลียร์กันได้ครับมันต้องคุยกันทีนี้มาพูดถึงเหวินกับตัวละครอย่างจิมนะครับโหอันนี้ก็แบบเราเห็นอยู่แล้วว่าจิมเขามีปมนะครับอันนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมส่วนเหวินเนี่ยเขาก็แบบว่าเขายังไม่สามารถจะเคลียร์กับคนรักเขาได้คืออารันนะฮะอารันเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงตอนนี้แต่เข้าใจว่าคงเลิกกันแล้วแหละแต่เลิกกันยังไม่ขาดคือแค่รู้สึกเบื่อกันตึงใส่กันไม่ถูกใจกันแล้วอยากจะเดินไปข้างหน้าแล้วอยากจะ move on แล้วแต่คนนึงยังอยากอยู่กับที่อยู่ยังไม่อยาก move on อยู่มันยังไม่ได้คุยกันตรงๆว่าเลิกกันเพราะคนนึงอ่ะมันเอาตัวเองออกไปแล้วจากความสัมพันธ์แต่อีกคนนึงยังรออยู่กับที่เพื่อให้ความสัมพันธ์นั้นกลับมาคาดหวังว่าเขาจะกลับมากับความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่เลิกกันไม่ขาดห้องก็ยังอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตก็ยังอยู่ด้วยกันนั่นแหละมันกลายเป็นว่าคนนึงเหมือนว่าเธอยังเป็นแฟนฉันอยู่เลยอีกคนนึงมองในคิดในหัวว่าเธอไม่ได้เป็นแฟนฉันแล้วฉันต้องไปหาใครสักคนนึงได้แล้วบางทีเนี่ยความคาราคาซังตรงนี้มันทำให้มันคือความเห็นแก่ตัวรูปแบบนึงซึ่งถามว่าเหวินมันโอเคไหมในกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่โอเคนะครับเหวินก็ผิดสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเหวินคนรับผิดชอบความรู้สึกของใครสักคนนึงก่อนหรือเคลียร์สิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเขาให้เรียบร้อยก่อนไม่ทันอย่างนั้นนะมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนะครับมันอยู่ที่ว่าตัวลุงจิมจะรับได้กับความสัมพันธ์แบบนี้หรือเปล่าแล้วสิ่งที่เขาทำเขาบอกชัดหรือเปล่าว่าเขาเคลียร์แล้วเขาอธิบายแล้วเขาคือจะอธิบายยังไงอธิบายไม่ขึ้นหรอกครับถ้าสมมติการกระทำของคุณมันไม่ชัดจริงๆมันต้องไปเคลียร์ให้ได้ก่อนมันถึงจะจบได้ก็อันนี้น่าจะคาราคาซังกันต่อไปน่าจะเป็นอะไรที่มันตึงกันต่อไปนะครับผมแล้วอีพีหน้าน่าจะเดือดกว่านี้รอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคส่วนเรื่องการแสดงต้องชมเลยว่าเล่นดีมากเฟิร์สนี่ฉากตอนที่แบบโหร้องโว้ยแล้วก็เดินออกไปจากร้านข้าวมันไก่นี่คือแบบปังมากรู้สึกคือแบบเราเข้าใจอารมณ์ของตัวละครเลยมันคือแบบมันผิดหวังอะคือฉันหวังดีกับเขามาตลอดเลยอะแล้วทำไมฉันถึงได้ความหวังดีของฉันถึงได้การตอบแทนกลับมาเป็นแบบเนี้ยทำไมเขาต้องตอบแทนฉันด้วยใจร้ายแบบเนี้ยมันคือบางทีมันคือแบบมันถึงบอกนะว่าความหวังดีบางครั้งอะมันอยู่กับคนที่ต้องคู่ควรเท่านั้นนะฮะพอมันอยู่กับคนที่ไม่คู่ควรกับความหวังดีบางครั้งมันเลยกลายเป็นแบบสุดท้ายมันอาจจะกลับมาทำร้ายเราก็ได้นะครับเพราะว่าเราไปคาดหวังอะไรบางอย่างแล้วเราก็รู้สึกว่าโลกต้องรักเราให้มาตลอดเลยนะเราให้โลกมาตลอดโลกคนต้องให้เรากลับมาบ้างสิเขาต้องให้เรากลับมาให้สิ่งดีกลับมาบ้างสิแต่ทำไมอยู่ดีวันนี้มันกลับเป็นเรื่องที่เป็นแบบนี้วะทำไมถึงออกเป็นแบบนี้วะทำไมความสัมพันธ์ของฉันต้องมาเละเทะแบบนี้วะบางทีมันก็ต้องถามตัวเองเนาะบางทีแบบทำไมชีวิตกูเฮงซวยแบบนี้ทำไมชีวิตต้องเป็นแบบนี้ด้วยบางทีไม่รู้จะโทษใครเข้าใจตัวอารมณ์ของอารันบ้างจนมันก็เสียใจกับตัวเองไม่พอเสียใจกับคนตรงหน้าพอมันเสียใจกับความรู้สึกที่ตัวเองให้ไปด้วยตัวลุงจิมก็เหมือนกันมันเหมือนกับชีวิตนี้ฉันให้ทุกคนเลยให้โดยไม่ได้แคร์ตัวเองเลยสุดท้ายพอไม่ให้แคร์ตัวเองพอไม่ได้แคร์ตัวเองเลยโลกก็ทำลายตัวเราเหมือนกันพอเราจะเริ่มเห็นว่าสิ่งที่มันเป็นสูตรหนึ่งสำเร็จเลยนะคืออะไรไหมฮะที่เราคนพบเหมือนกันนะคือเราต้องรักตัวเองก่อนนะครับผมถ้าเรารักตัวเองเมื่อไหร่โลกจะเริ่มรักเรานะครับผมความรู้สึกเป็นแบบนี้จริงๆคือถ้าเราไม่รักตัวเองนะโลกมันจะไม่รักเราเพราะการที่เราไม่รักตัวเองคือเรากำลังเอาความรักของเราไปยึดติดอยู่ที่ใครสักคนหนึ่งเอาหัวใจเราไปวางให้ใครสักคนหนึ่งให้เขาเล่นกับหัวใจเราไปเรื่อยๆความสุขความทุกข์ขึ้นอยู่กับเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราเพราะฉะนั้นโลกก็จะตีกลับเราด้วยการที่แบบว่าให้คุณเจ็บปวดที่สุดให้คุณเจอความเจ็บปวดมากๆที่สุดเพื่อให้คุณรู้ตัวสักทีว่าคนที่ควรจะรักที่สุดคือตัวคุณเองก่อนหัวใจที่คุณไปฝากไว้กับคนอื่นมันจะเจ็บมากๆโลกจะทำร้ายเรากลับมาแรงมากเพราะคุณไม่เคยรักตัวเองเลยซึ่งมันเป็นตัวละครของเนี่ยแหละจิมอลันซึ่งมันไม่เคยรักตัวเองเลยนะครับผมมันไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองมันมองว่าสิ่งที่ให้คือความหวังดีฉันให้ใครสักคนหนึ่งไปนั่นคือความรักที่ฉันมีให้สักคนหนึ่งแล้วสิ่งที่ฉันทำดีมันควรจะเป็นความดีตอบแทนมันเป็นทำบุญนะฮะแล้วคิดว่าที่ทำบุญนั้นตอบแทนแต่คุณทำบุญจนคุณลืมไปว่าคุณลำบากหรือเปล่าคุณทำบุญจนคุณลืมไปว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้มันเป็นความรักที่คุณมีให้กับตัวเองหรือเปล่าคุณรักตัวเองก่อนสิคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณต้องการอะไรความรู้สึกคุณตอนนี้ต้องการอะไรบางทีพอความฝันมันไม่ชัดเจนเราไม่รู้ตอนนี้ความฝันของตัวจิมมันคืออะไรนะเป็นชีวิตอนาคตเป็นยังไงเจอหลานต่อกลับไปนี่ร้องไห้นะฮะ
จี๊ดเหมือนกันนะการที่เหมือนกับอยู่ดีถามว่าลุงมีความฝันเป็นคนขายข้าวมันไก่จริงหรอคือมันจี๊ด2 อย่างคือ1เหมือนกับโดนดูถูกอาชีพแบบว่าสิ่งที่ฉันรักสิ่งที่ทำมามันไม่สามารถจะจุนเจือครอบครัวได้กับ2ก็คือหรือนี่มันไม่ใช่ความฝันของกูวะแต่กูอยู่ไปทำไมเนี่ยทำไมต้องทู่ซีอยู่ตรงนี้ด้วยบางทีมันก็ต้องถามเนาะบางทีมันรู้สึกแบบมันเป็นอะไรที่มันจี๊ดเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเขาทนอยู่ตรงนี้เพราะอะไรเขารักตัวเองมากพอแล้วจริงๆหรอเขาทำทุกวันนี้เพื่ออะไรหรือความฝันของเขาคือการมีครอบครัวที่ดีมีความสุขที่ดีใช่หรอมันต้องกลับไปถามตัวเองนะฮะซึ่งเรายังไม่เห็นตรงนั้นเลยในตัวจิมนะฮะรอดูแล้วกันครับพูดเยอะแล้วEP นี้วิเคราะห์กันแหลกลานมากรอดูว่าเรื่อง EP น่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับเรื่องนี้มันคงขมขึ้นทุก EP แหละหวังว่าทุกคนจะติดตามกันต่อไปนะครับผมเรื่องนี้มันดีมากจริงๆประมาณนี้นะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวแล้วเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย